นมาน้ำอ้อมน้อยครับหลังอีซูซูนะครับเพื่อนๆรถเล็กๆรถเก๋งไม่ควรผ่านนะส่วนหาปลาก็หานะครับซอยอีซูซูนะครับดูระดับน้ำซึ่งรถเก๋งมอเตอร์ไซค์ไม่ควรผ่านดูครับเพื่อสำรวจแล้วก็เพื่อช่วยเหลือประชาชนนะครับมอเตอร์ไซค์ถ้าไม่มั่นใจอย่ามาครับเส้นหลังสุดนะครับที่มันมีโดยพนักจังหวัดศรีสะเกษน้ำก็รถกระบะวิ่งได้ครับพอไม่ได้เราจะอยู่ที่หน้าโลตัสระดับน้ำหน้าโลตัสคือศูนย์เพื่อนรถเล็กมันควรผ่านแต่ถ้าวิ่งกับขอบชิดฝาหน้าไม่ได้กับรถหน้าโลตัสวันนี้วันที่29นะครับน้ำยังระดับสูงอยู่นะครับอะไรยังวิ่งได้นะหรือว่าดีครับเครื่องไม่ดับโอ้โหอันนี้สูงกว่าครับดูครับมันต้านรถขนาดไหนรถไม่ดับนี่สุดยอดครับให้ขับช้าๆเพื่อนข้างหน้าไทยประกันชีวิตชูเหรียญครับให้ดูน้ำยังสูงอยู่หลีกเลี่ยงได้มันหลีกเลี่ยงครับสองสายรองเส้นหลังรถนะแล้วก็น้ำขังเหมือนกันครับไม่มีน้องการแล้วครับเล่นเข้าเมืองนะครับเนี่ยปลาหน้าอบตนะครับเก็บเป็นโอกาสนี่ครับเทศบาลตำบลหนองยาลาน้ำลึกเตือนว่าน้ำลึกไปไม่ได้นะครับรถเสียแค่ไหนไม่กลัวนะครับทหารถนนเส้นนี้หัวใจข้าจองนี่ครับปั๊มปตทก็รถเก๋งไม่ควรวิ่งนี่ชาวบ้านน้ำปลาทั้งเด็กผู้ใหญ่ทุกมาครับมีแก่รถหลวงนี่ครับนี่เด็กหน้าปั๊มบอสโอ้สวนมากเลยครับไปแล้วครับเจอเกิดตีรถดับเลยครับตีจะลอยเอาแล้วครับดับแล้วครับปล่อยให้ลอยไปไปต่อครับ
ำลังจะมาช่วยหล่อรอดหรือเปล่าครับนี่ลุ้นครับฟันขึ้นข้างหลังนะครับฟันขึ้นรถนะฟันขึ้นเลยโอ้ดับสูงมากครับร้านเตียนนี่ถือว่าบุญนะครับเนี่ยไปเป็นเรือหางยาวเลยไปได้แล้วครับเคลื่อนที่สูงเด็กกำลังจะมาช่วยเข็นรถครับโอ้โหขอบคุณมากๆรถหลวงนะครับอาจจะพังเองเดินบนเกาะกลางถนนหน้าสากลเลยสาวเล่นน้ำครับกำลังจะไปดับตัวแล้วนะครับต้องจะรอดหรือเปล่าครับค่อยๆไปทุกพี่หน้าปั๊มแก๊สบ้านกระบี่ได้ครับก็ติดดุกอีกนิดเดียวรถผมตายแล้วครับจอดสนิทเดี๋ยวต้องรอ6 ล้อมาเข็นครับ